วันนี้มากับค่าย Honda นะ XADV 750 ปี 2017 ไมล์ 27,000 โลนะเพื่อนๆ ไมล์แท้ๆ นะ โอ้ มาพักนี้ชอบเบิ้ลจังอ่ะ อ้าว ไม่เบิ้ลได้ไงอ่ะ น้องๆ FC ขอมาก็ต้องเบิ้ลกันหน่อยอ่ะ นะ มาต่อกันเลยที่มือคลัตช์มือเบรกแต่งนะ ฝาปิดกระปุกน้ำมันเบรกแต่ง มีอะไรวะ สปอตไลท์ สปอตไลท์คู่หน้านะ แล้วก็บังโคลนคาร์บอน มีการ์ดหม้อนงหม้อน้ำมาให้ด้วยนะ นี่ปั๊มด้วยนะ โบ ปั๊มแบมโบใช่ปะ เออ มีพักเท้าแต่งมาด้วย ท่อทรงอะคาโบวิกนะเพื่อนๆ เสียงแบบว่าบึ้มๆ อย่างนี้เลย ชอบนักใช่ไหม ให้เบิ้ลอ่ะ ก็ขอมาก็จัดให้นะเพื่อน คันนี้นะราคา 249,000 บาทเท่านั้นนะเพื่อน ใครสนใจซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์โทรมาได้ที่เบอร์ 0902958183 หรือจะเข้ามาดูรถที่ร้านแซกวัยรุ่นทำกินก็ได้นะเพื่อน แล้วเจอกันใหม่นะคะ